อาลัยถนอมสามโทนอดีตนักแสดงและนักร้องเพลงดังเจ้าภาพจงเจริญเสียชีวิตแล้วในวัย60ปีด้วยโรคมะเร็งตับโดย Facebook ทันข่าวเมืองแพร่โพสต์ข้อความระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเจตภัยที่สูญเสียคุณวิทยาเจตภัยหรือถนอมสามโทนด้วยโรคมะเร็งตับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะสำหรับวิทยาเจตภัยหรือถนอมเจ้าของฉายาถนอมสามโทนเป็นนักร้องนักแสดงชาวไทยเกิดในปี2506เป็นหนึ่งในสมาชิกวงสามโทน